3 สัญญาณง่ายๆที่ทำให้เรารู้ว่าเรากำลังใช้สีผิดอันเดอร์โทนอยู่รู้ไหมคะว่าบางทีที่เรารู้สึกว่าหน้าเราหมองอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะผิวเราคล้ำลงหรอกนะคะแต่มันเป็นเพราะสีที่เราเลือกใส่ต่างหากค่ะและข้อสังเกตแรกเลยก็คือเวลาใส่เสื้อตัวไหนแล้วหน้าเราดูเทาหรือดูเหนื่อยข้อ2แต่งหน้าเยอะกว่าปกติถึงจะรอดข้อ3ใส่แล้วรู้สึกว่าหน้าไม่เด่นแต่เสื้อดันเด่นกว่าเราลองสังเกตตัวเองดูนะคะถ้ามีข้อไหนตรงแปลว่าเรากำลังใช้สีผิดอันเดอร์โทนอยู่ค่ะและถ้าใครอยากที่จะรู้ Personal Color ของตัวเองทัก DM เข้ามาหาแอมนะคะ